สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม War Robot กันอีกครั้งหนึ่งครับผมซึ่งครั้งนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการหาโดรนทุกคนเพราะว่ามีน้องๆหลายคนนะครับถามเข้ามากันเยอะมากๆเลยว่าพี่ครับโดรนเนี่ยจะหายังไงนะครับผมสำหรับสายฟรีแล้วโดรนที่จะแนะนำกันนะครับในสายฟรีนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมคือปัญหาของเรื่องโดรนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาสำคัญเหมือนกันนะเราไปดูที่ร้านค้ากันก่อนเลยครับร้านค้าโดรนนะทุกคนก็คือกดเข้าไปที่หุ่นยนต์ใช่ไหมนี่ครับกดไม่ใช่แบบนี้ดิกดเข้าไปที่หุ่นยนต์แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กดไปที่โดรนเลยนะครับก็จะมีร้านค้าโดรนนี่ครับเนี่ยกดเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนโดรนก็จะมีร้านค้าโดรนพวกนี้นะปัญหาของสายฟรีนะครับเกี่ยวกับโดรนคลิปนี้เราจะมาพูดกันทุกแง่มุมเลยว่าโดรนนั้นมันหาง่ายเพียงใดหายากขนาดไหนแล้วก็เราจะมีโอกาสได้โดรนดีๆกันไหมสำหรับสายฟรีจ๋าๆนะทุกคนย้ำนะครับสายฟรีจ๋าๆที่ไม่ได้เติมเงินเลยเพราะฉะนั้นดูคลิปนี้ให้ดีนะครับแล้วเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเติม DJM นะครับก็สามารถนะครับเติมได้ในลิงก์นะครับลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปแล้วนะในส่วนของ description นะครับหรือคำอธิบายคลิปก็จะมีลิงก์ร้านค้าเพื่อจะเติม DJM แล้วก็มาแลกพวกโดรนหรือว่าอุปกรณ์ในเกมนะครับนะแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด RUNGCH ให้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับนะเรื่องของโดรนนะครับขั้นแรกเลยนะครับสิ่งที่สายฟรีควรจะทราบแล้วควรจะรู้เลยก็คือโดรนนั้นนะครับมันไม่ได้เปิดขายนะครับสำหรับโดรนสีทองทุกคนนะครับมาดูที่ร้านค้าครับเพื่อนๆเข้ามาดูที่ร้านค้าจะสังเกตได้ว่าโดรนที่ขายเนี่ยนะครับจะมีสีขาวสีฟ้าสีม่วงหรือโดรนระดับเทียร์1 2 3เท่านั้นนะครับแต่โดนระดับเทียร์4ที่เป็นเสียทองเนี่ยที่เป็นสีทองเนี่ยมันไม่เปิดขายเลยสักตัวนี่ครับนานมาแล้วนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นโดนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีการเปิดขายเลยนะครับนะในส่วนของตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสายฟรีนะครับหรือสายเติมก็แล้วแต่นะครับจะไม่สามารถซื้อได้นะครับณตรงนี้เลยนะครับตรงนี้จะไม่สามารถซื้อได้เลยจะซื้อได้เฉพาะโดนเทียร์3นะครับซึ่งเราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับนะนี่คือเปิดตัวอย่างมาเลยนะครับว่ามันไม่มีโดรนเทียร์3เนี่ยซื้อตัวหนึ่งก็100 เหรียญนะครับ100 เหรียญชิปโดรนนะทุกคนนี่ฮะเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับก็คือไมโครชิปนะครับ100ไมโครชิปสามารถซื้อโดรนสีม่วงหรือโดรนเทียร์3ได้นะครับก็จริงนะแต่ศักยภาพของโดรนเทียร์3เราก็พูดตามตรงนะครับว่าสกิลมันจะหายเป็น1สกิลนะครับนี่ฮะแล้วก็ความสามารถก็จะด้อยกว่าโดนเทียร์4อย่างเห็นได้ชัดนะครับโดนเทียร์4นั้นส่วนใหญ่จะเป็นโดนที่นะครับโดนสมัยใหม่เนี่ยจะสร้างมาประจำตัวหุ่นนะครับผมนะจะสร้างมาประจำตัวหุ่นหรือปืนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจะทำให้หายากก็คือมันจะอยู่ในกิจกรรมเท่านั้นถึงจะหมดกิจกรรมไปก็ยังไม่เปิดขายถ้าเราจะซื้อจริงๆเนี่ยก็ต้องไปที่ร้านค้าทุกคนนั่นก็คือเป็นส่วนของสายเติมอย่างแน่นอนครับนี่ฮะก็ต้องมาที่ร้านค้านะครับก็จะเป็นส่วนของสายเติมอย่างแน่นอนเดี๋ยวผมเปิดหาก่อนผมเห็นแวบๆนะครับนะอุปกรณ์ครับเป็นส่วนของสายเติมและอันนี้เราก็จะเนี่ยเราก็จะไม่พูดถึงนะมันเป็นอยู่ในส่วนของสายเติมนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นชิปเป็นอะไรก็แล้วแต่หาไม่เจออยู่แถวนี้แหละทุกคนนะครับอยู่แถวนี้แหละแต่ผมหาไม่เจอไงถ้าหาให้ดูก็จะเสียเวลาแต่ที่แน่คือมาขายแน่นอนในร้านค้าเนี่ยราคาเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ200-300 เหรียญนะวันนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูเหรอทุกทีมีนะเนี่ยเปิดก่อนนะราคาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่มีทุกคนโดนไปไหนหมดเนี่ย มันมีมาแล้วกันพูดง่ายๆคือมันมีมาขายนั่นแหละนะครับมันมีมาขายแน่นอนนะครับแต่วันนี้ไม่มีโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโดนจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับอย่างน้อยๆก็หายไป4สกิลนะครับที่จะช่วยหุ่นยนต์ได้นะครับนะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าโดนตัวไหนนะครับที่อยากจะแนะนำแล้วก็สายฟรีเนี่ยเก็บเหรียญได้ควรจะซื้อนะครับมันก็มีไม่กี่ตัวทุกคนนะครับมันก็มีไม่กี่ตัวหรอกนะครับโดนตัวแรกเลยก็คือเดดมาร์คครับตัวแรกเลยนะครับ DI ครับ DI ครับเป็นโดนสายโจมตีนะที่เหมาะกับหุ่นทุกตัวที่เป็นสายโจมตีนะครับมันจะทำดาเมจนะครับ495นะครับคือทำดาเมจสกิลแรกระยะ500 เมตรนะครับแล้วก็เพิ่มดาเมจติดตัว 5% นะครับแล้วก็ยังมีเดดมาร์คครับที่คูลดาวน์17 วินาที
เพิ่มดาเมจ 10%คือเป็นโดรนสำหรับสายโจมตีที่หาซื้อได้นะครับซื้อได้100นะครับนะอัปเกรดได้อะไรได้นะครับปึ๊บต่อไปครับโดนตัวที่2ครับสายโจมตีเช่นเดียวกันครับสายโจมตีชอบนะก็เป็นโดนพึ่งครับโดนเวฟครับผมโดนเวฟนั่นก็คือเป็นพึ่งนะครับสายโจมตีประเภทดอทครับหรือการกัดกร่อนนั่นเองนะครับจะเพิ่มการกัดกร่อน145นะครับระยะเวลาเอฟเฟกต์เนี่ย5 วินาทีนะครับแล้วก็เพิ่มดาเมจในสกิลที่2 5%นะครับคือเป็นโดนที่ใช้ดีแน่นอนครับใช้ได้กับทุกตัวส่วนโดนซัพพอร์ตครับนะถ้าอยากได้โดนซัพพอร์ตก็ต้องเป็นตัวนี้ครับนี่ตัวนี้จริงๆแล้วผมก็ไม่เคยใช้เลยนะครับเป็นโดนซัพพอร์ตนะครับก็จะเพิ่มดาเมจ 5% ในสกิลที่2นะครับแล้วก็ยิงอาวุธออกมาได้470นะครับผมสร้างความเสียหาย470แล้วก็ฮิวเลือดนะครับให้กับเราได้ด้วยนี่ก็เป็นโดนที่คอยช่วยเหลือเราดีที่สุดนะครับในโดนซัพพอร์ตในเทียร์3แล้วนะโดนตัวต่อไปครับเจ้าโดนตัวนี้ฮะใช้กับสายยึดเสาครับจะเพิ่มความเร็ว 5% นะครับผมแล้วก็จะเพิ่มดาเมจไม่ใช่เพิ่มดาเมจแต่สร้างความเสียหายในระยะ100 เมตรรอบตัวนะครับทุก4 วินาทีนะครับแล้วก็เวลาเอฟเฟกต์3 วิก็เป็นโดนใส่ก่อกวนนะครับใส่กับพวกโลกิใส่กับพวกยึดเสาที่ต้องใช้ความเร็วนั่นเองนะนี่ฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ฮะตัวนี้นะครับแล้วก็โดนตัวอื่นเนี่ยระดับเทียร์3เนี่ยก็ไม่มีแล้วนะไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆมันก็ใช้ได้หมดนะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นั่นแหละแต่ที่โดดเด่นก็มีอยู่ 2-3 ตัวนะครับส่วนโดนตัวนี้นะครับมันจะช่วยทำให้เรานั้นพลางตัวได้นะครับก็คือติดโล่บลายเนาะนะครับถ้าเกิดเราโดนยิงแล้วติดบลายนะครับแต่คูลดาวน์มัน20 วิไงนะครับคูลดาวน์20 วิไงสายฟรีนี่หุ่นไม่ได้อัพไม่ได้อะไรก็อาจจะทนไม่ไหวนะนานจัดนะครับกว่าจะบลายกว่าจะอะไรนะครับนะแล้วก็มองไม่เห็นนะครับทำให้ศัตรูนั้นยิงเราไม่ได้นะครับพลางตัวนะครับในการลบครั้งแรกอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็เป็นโดนที่เอาไว้ป้องกันตัวแต่ถามว่าดีไหมคือมันก็ดีในระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าแหมมันก็นะครับชั่วคราวคือมันสำหรับผมเป็นสายโจมตีก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ก็ลองดูนะครับนะสำหรับเนี่ยก็มีอยู่ 2-3 ตัวนี้นะครับส่วนโดนตัวนี้ทำไมผมไม่แนะนำนะครับก็เป็นโดนที่โดนซัพพอร์ตนะครับสำหรับสายแท้งสมัยก่อนอีก1 ตัวนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะมันก็ใช้ได้แหละแต่ว่าคูลดาวน์มันนานไงทุกคนดูดิ30 วินาทีนะครับคือคูลดาวน์30 วิมันนานครับถ้าเราจะสอยกันจริงๆจะวัดกันจริงๆเนี่ยมันก็ยากเนาะเมื่อโดนโจมตี150,000นะครับโดนก็จะช่วยนะครับซ่อมแซม32,000นะครับนะในช่วงเวลา3 วินาทีแต่คูลดาวน์มัน30 วิไงถ้าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ตัวแรกๆเลยถ้าเป็นสายโจมตีก็เลือกตามสายเลยนะครับเลือกตามสายได้เลยโดนทุกตัวทำไมเราต้องมีโดรนนะครับเพราะว่ามันจะไปพ่วงถึงกิจกรรมด้วยทุกคนเราต้องมีโดรนมาอัปเกรดเพื่อพ่วงกิจกรรมกระดานผู้นำด้วยนะครับนี่ฮะกระดานผู้นำนั้นจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับโดรนมาเป็นช่วงๆนะครับถ้าเราไม่มีโดรนเราก็ไม่มีโอกาสได้ของพวกนี้นะครับเนี่ยในกระดานผู้นำเนี่ยเขาบอกว่าให้อัปเกรดโดรนนะครับนี่ฮะให้อัปเกรดโดรนและสะสมแต้มนะครับเพื่อจะได้สิ่งของเหล่านี้กิจกรรมนี้มีตลอดนะครับเราจึงจำเป็นต้องมีโดรนฮะซึ่งเรามีโดรนเทียร์4ไม่ได้เราก็ต้องมีโดรนเทียร์3เพื่อจะมารองรับกิจกรรมนะครับส่วนเหรียญเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับเหรียญพอจะหาได้ค่อนข้างไม่ยากนะเราไปดูที่กิจกรรมเครื่องหมายถูกครับตรงนี้ฮะด้านบนที่ผมกดนี่ครับปึ๊บนี่ฮะกิจกรรมเครื่องหมายถูกยังมีเหรียญสำหรับชิปโดนรายวันนะครับที่เราต้องทำกิจกรรมด้านบนฮะนี่ฮะด้านบนตรงเนี้ยคือมันยังได้วันละ10 เหรียญนะทุกคน10 เหรียญ10 วันก็100นะครับนะสะสมเข้าไว้นะครับสะสมเข้าไว้ก็จะมีโอกาสได้อันนี้คือสิ่งที่หาง่ายที่สุดแล้วนะทุกคนคือทำกิจกรรมให้ได้นะครับทำกิจกรรมรายวันให้หมดก็จะได้เหรียญนะครับส่วนตรงอื่นนะบอกได้เลยว่าแทบจะไม่มีนะทุกคนนะครับยังมีดูวิดีโอฟรีครับจากตรงตะกร้านี่ฮะตะกร้าตรงนี้นะครับเนี่ยตะกร้าที่ผมกดเนี่ยครับกดเข้าไปเลยฮะจะมีมาให้นะครับนะแต่มันค่อนข้างน้อยมากนะ3 เหรียญนะครับคือตรงนี้ทุกคนต้องทำอยู่แล้วนะครับทุกคนต้องทำอยู่แล้วเพื่อสะสมทรัพยากรนั่นเองนะครับก็จะได้ชิปโดนมาวันหนึ่งก็13 เหรียญและณตอนนี้นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ
เอ่อกุญแจคือกุญแจเนี่ยบอกเลยว่ามีอยู่ที่กล่องละพันกล่องเดียวแล้วโอกาสได้ก็น้อยมากนะเพราะมันมีอยู่ช่องเดียวเลยนะครับเนี่ยภาพเลื่อนไปดูครับนี่ฮะชิปโดนมีอยู่50เหรียญนะครับตั้งแต่เอาง่ายๆตั้งแต่เล่นมาเลยด้วยกันผมสุ่มได้ชิปโดนเนี่ยคือแทบจะไม่เคยได้เลยดีกว่าความจำในการสุ่มได้เนี่ยไม่มีนะครับแทบจะไม่เคยได้แหละคือไม่เคยได้เลยดีกว่าพูดแบบนั้นเลยนะครับได้ยากสำหรับกุญแจนะครับเพราะฉะนั้นโดรนเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งเลยของหุ่นยนต์นะครับนะเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งเลยของหุ่นยนต์นะครับฟังมาให้ดีนะสายฟรีแทบจะไม่มีโอกาสได้นะครับแทบจะไม่มีโอกาสได้นะครับเลยนะครับสำหรับโดรนเทียร์4ต้องพูดกันแบบชัดๆนะครับบางครั้งการแจกนะครับการแจกแบบนี้นะครับนะอาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมีบ้างแล้วก็การแจกในบัตรกิจกรรมแบบนี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่มันก็นานมากเลยครับนะมันก็นานมากๆกว่าจะมีเข้ามาแจกนะครับผมนะส่วนในกิจกรรมย่อยต่างๆนะครับชิปโดนแทบจะไม่มีมาให้เห็นเลยนะครับกิจกรรมย่อยต่างๆนะครับสังเกตดูไหมเพื่อนๆเลื่อนดูได้เลยนะครับชิปโดนนั้นจะไม่ค่อยมีมาแจกเพื่อนๆเลยนะครับนี่คือสิ่งจำเป็นจริงๆนะครับนะนี่คือสิ่งจำเป็นจริงๆนะครับที่สายฟรีต้องทำใจเลยนะครับนะผมยกมาเป็นข้อแรกเลยเดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปเกี่ยวกับปัญหาอื่นนะครับอันนี้ปัญหาเกี่ยวกับโดรนนะครับที่เห็นกันอย่างได้ชัดเรามาดูครับมันไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหนก็แล้วแต่นะครับนี่มันจะมีเฉพาะเติมเงินเท่านั้นนะไล่ดูได้เลยนะครับชิปโดรนนี่คือไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยผมทำหมดแล้วนะครับมาย้อนกลับดูเนี่ยมันไม่เห็นเลยนะครับมันไม่มีเนี่ยมันไม่มีจริงๆนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของลองไปดูตรงนี้หน่อยครับการต่อสู้ของแมงมุมนะครับนะสนามไล่ล่าครับเป็นแหล่งทรัพยากรอีกหนึ่งแหล่งเลยครับเรามาดูรางวัลกันหน่อยฮะว่ามันจะมีชิปโดนไหมนี่ฮะไม่มีนะครับนะไม่มีนะครับมีเฉพาะลูกเหลืองนะครับที่พอจะแลกเป็นโดนได้หลายๆคนให้ความสนใจตรงนี้แหละพอพูดถึงว่าลูกเหลืองสามารถจะแลกเป็นโดนได้แล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับบางครั้งนะครับใช้คำว่าบางครั้งนะครับบางครั้งจะมีกิจกรรมมาตรงนี้ฮะนี่ด้านบนซ้ายมือครับตรงที่ผมกดตรงนี้เลยกดเข้าไปตรงนี้ครับจะใช้ลูกเหลืองสุ่มนะครับนะจะใช้ลูกเหลืองสุ่มมันจะมีโดรนมาให้เยอะเลยใช้ลูกเหลืองสุ่มซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากอีกแหละสำหรับสายฟรีนะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยนะครับก็ยากนะครับกว่าจะมีลูกเหลืองเนี่ยก็ยากนะครับถ้ามีก็เก็บสะสมไว้นะครับเอาไว้สุ่มโดรนเพราะว่ามันนะครับมันจะมาเป็นช่วงๆนะครับตอนนี้เป็นยานแม่นะครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของปัญหาในเรื่องการจัดหาโดรนมาใช้นะผมเองก็แนะนำโดรนพื้นฐานนะครับเพื่อที่จะเพื่อนๆจะใช้มีเล่นกันนะครับมีโดรนไว้นะครับ3สกิลก็ช่วยหุ่นได้เยอะนะครับดีกว่าไม่มีเลยเนาะนะครับและโดรนเองก็อยู่ในบัตรสุ่มเช่นเดียวกันแต่มันไม่ใช่อยู่ในบัตรที่ราคาถูกทุกคนบัตรราคาถูกพื้นฐานเนี่ยไม่มีเลยนะครับบัตรราคาถูกพื้นฐานจะไม่มีเลยนะครับมันจะไปอยู่ในส่วนของบัตรหุ่นยนต์เป็นต้นไปนะหุ่นยนต์ระดับทองนะครับถึงจะเริ่มมีโดรนนะครับแล้วก็เป็นโดรนของหุ่นใหม่ๆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งปัจจุบันมันค่อนข้างจะชี้ชัดนะครับแล้วก็เฉพาะเจาะจงโอเคนะครับผมนะแล้วก็ในร้านค้าอย่างที่ผมบอกครับมันจะมาขายเป็นช่วงๆถ้าสายฟรีจ๋าๆเลยก็ไม่ได้ซื้ออยู่แล้วเนาะถ้าสายฟรีจ๋าๆเลยก็ไม่มีโอกาสได้เติมอยู่แล้วโอเคฮะนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องโดรนนะครับสงสัยยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้ผมอาจจะพูดไม่หมดหรืออาจจะพูดผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนครับเป็นหนึ่งในปัญหาของสายฟรีนะครับที่ต้องทำใจจริงๆนะครับเรื่องโดรนนี่ต้องมีโดรนคือใช้ในเทียร์3เน้นๆกันอย่างแน่นอนฮะนะครับถ้าเป็นเทียร์4จะได้ยากนะครับนะได้ยากถึงแทบจะไม่มีโอกาสได้เลยด้วยซ้ำถ้าเขาไม่มาแจกฟรีหรือมีกิจกรรมให้เล่นนะครับก็จะไม่ได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจสำหรับสายฟรีนะครับก็เอามาบอกกันสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นเล่นจะได้รู้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะนำปัญหาอื่นๆนะครับมาบอกกับสายฟรีกันแบบชัดๆ
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับนะถึงจะเป็นโดรนเทียร์3มันก็ยังเป็นโดรนที่เราเอามาใช้ได้นะครับดีกว่าเราไม่มีนะครับโอเคฮะเราทำดีที่สุดแล้วสำหรับสายฟรีนะครับอะไรที่เราหาได้ก็นำมาใช้บ๊ายบายสวัสดีครับผม